พ่อจ๋าหนูรักพ่อบางครั้งสิ่งที่ฉันอยากจะสารภาพออกไปมันช่างยากเย็นเหลือเกินมันเหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นกางกั้นระหว่างเราฉันไม่เคยเอ่ยคำคำนั้นแม้กระทั่งวันสุดท้ายที่ฉันยืนอยู่ข้างเตียงเขาผู้ชายที่ได้ชื่อว่าพ่อของฉันเอง ฉันแทบจำไม่ได้แล้วว่าพ่อกลับมาหาเราครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่มันนานเหลือเกินสำหรับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่ต้องอาศัยอยู่กับแม่และพี่ชายตามลำพังฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันเคยรู้สึกเสียใจหรือเปล่าเพราะตอนนั้นฉันยังเด็กเกินกว่าจะรู้ถึงเหตุผลยาก,ยาก ที่พวกผู้ใหญ่หยิบยกขึ้นมาเป็นข้ออ้างในการหย่าร้างกันแต่สิ่งหนึ่งที่ฉันรู้คือพ่อจะไม่กลับมาหาเราอีกแล้วฉันเติบโตมากับคำพูดที่คอยปลูกฝังและความรู้สึกเกลียดชังจิตใจฉันด้านชาและไร้ความรู้สึกผ่านเกลียดผู้ชายทั้งโลกไม่ยอมรับรู้อะไรทั้งสิ้น 15ปีที่ฉันต้องทนเก็บความรู้สึกปวดร้าวกับการที่ต้องอยืดอกรับสภาพบ้านแตกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ฉันรับรู้ภายหลังว่าพ่อได้มีครอบครัวใหม่มีลูกหญิงและลูกชายที่น่ารักทั้งสองยังเด็กและน่ารักกว่าฉันมากฉันทั้งรู้สึกอิจฉาและเกลียดชังเด็กทั้งสองโดยไม่รู้สาเหตุ ฉันเกลียดตัวเองที่รู้สึกอย่างนี้และสาบานในใจว่าจะไม่มีวันให้อภัยพวกเขาเลยพ่อของฉันกลับมาหาฉันที่โรงเรียนในเย็นวันหนึ่งพ่อยืนคออยู่ที่ประตูในมือหิ้วของมาให้มากมายและพยายามเข้ามาพูดกับฉันราวกับว่าเพิ่งจากไปเมื่อวานแววตาของฉัน เอ่อล้นด้วยน้ำตามันสายไปเสียแล้วสำหรับวันเวลาเหล่านี้หนูเกียดพ่อพ่อกลับมาทำไมฉันตะโกนออกไปพร้อมกับหันหลังออกวิ่งสู่ตัวอาคารเรียนโดยไม่หันกลับมาอีกเลยฉันไม่เคยลืมสีหน้าพ่อในวันนั้นเลย กระทั่งวันที่ฉันเติบโตเป็นผู้ใหญ่พ่อก็ไม่เคยมาหาฉันอีกจริงๆช่างเถอะฉันคิดกระทั่งเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นพร้อมกับข่าวครา,าวที่ไม่คาดคิดถูกถ่ายทอดผ่านมาโดยญาติผู้ใหญ่ฝ่ายพ่อท่านหนึ่งพ่อหนูอยู่ที่โรงพยาบาลอาการไม่สู้ดีลุงว่าหนูกับแม่ควรมาเยียมท่านหน่อยนะ ฉันถึงกับอึ้งไปชั่วขณะและไม่รู้ว่าจะเอ่ยอย่างไรดีสักครู่จึงกลั้นใจต่อไปเพียงคำสั้นๆค่ะวันต่อมาเราก็ได้เดินทางไปเยี่ยมพ่อที่กรุงเทพพ่ออยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนื้อตัวซูบซีดแก้มตอบและพูดไม่ค่อยได้หมอบอกว่าพ่อติดเชื้อไวรัส และตอนนี้ไวรัสนั้นกำลังลามขึ้นที่สมองทำให้สมองตายและคงมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานฉันมองดูพ่อด้วยความรู้สึกหลากหลายที่ประดังเข้ามาไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกสะเทือนใจมากมายถึงเพียงนี้ทั้งๆท,ที่ตั้งใจเอาไว้ว่าจะไม่ยอมร้องไห้ง่ายๆ แต่น้ำตาเจ้ากลรมกลับไม่ยอมรับรู้เอาเสียเลยพ่านจะไหลออกมาประจานความรู้สึกเปราะบางที่ฉันพยายามซ่อนอยู่ข้างในตลอดเวลาเราคอยเฝ้าพ่อไม่ห่างตลอดช่วงเวลาสองถึงสาวันยามเมื่อฉันอยู่ต่อหน้าพ่อนั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไปช้าๆฉันเริ่มรู้สึกว่า ความคิดต่างๆที่สะสมมาตลอดระยะเวลาสิบห้าปีดูเหมือนจะไม่หลงเหลืออยู่อีกเลยไม่มีทั้งความโกรธความเกลียดความน้อยใจมีเพียงความรู้สึกห่วงหาอาทรและความสงสารโดยที่ฉันเองก็ไม่รู้ว่าทำไมพ่อพูดไม่ได้ แต่นั้นก็ไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกว่าไร้ค่าเหมือนอย่างที่ฉันเคยกลัวดวงตาซีเซียวที่ทอดมองดูฉันเต็มไปด้วยความรักและความผูกพันเสมือนสายใยที่ไม่อาจตัดขาดจากกันได้ฉันเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าฉันรักพ่อแค่ไหนพ่อไม่เคยทอดทิ้งฉัน และคอยให้ความช่วยเหลือส่งเสียเงินทองให้โดยที่ฉันไม่เคยรู้ฉันเสียอีกที่เป็นฝ่ายทอดทิ้งท่านในเวลานี้ยามที่ฉันมองหน้าน้องชายน้องสาวที่ยังเล็กความอิจฉาที่ฉันเคยมีบัดนี้เหลือเพียงความสงสารจับใจพวกเขาจะรู้หรือไม่ว่า อีกไม่นานพ่อจะไม่มีวันกลับมาหาพวกเขาได้อีกแล้วพ่อจากไปเมื่อกลางดึกในคืนวันหนึ่งฉันอยู่ที่นั่นด้วยตอนที่พ่อหลุดพ้นจากกายสังขารอันเหนื่อยล้าไปสู่ภพภูมิที่ปราศจากความทุกข์ฉันมองดูหน้าพ่อไม่ชัดจริงๆเพราะม่านน้ำตาบทบังภาพสุดท้ายนั้นเสียสิน้น หนูรักพ่อคะ่ะฉันกระซิบสิ่งที่ฉันอยากจะพูดมีเพียงเท่านี้เท่านี้จริงๆ